รื่องมันเกิดขึ้นมาก็เพราะว่าบริษัททำไม้สัญชาติฝรั่งและมีคนไทยร่วมทุนก็เป็นบริษัทค่อนข้างใหญ่ทีเดียวระดับประเทศบริษัทนี้ได้รับสัมปทานป่าแถบประจวบกินมาถึงชุมพรและระนอง3จังหวัดซึ่งสมัยเมื่อ40ปีที่แล้วราวปี2520นั้นป่ายังสมบูรณ์อยู่แต่ก็ไม่100%แล้วและผินก็เป็นหนึ่งในคนงานที่ทำงานประจำอยู่กับบริษัทนี้มานานจนเขาได้เลื่อนขั้นให้ช่วยดูแลคนงานทั่วไปทั้ง3จังหวัดแต่ว่าเป็นหัวหน้าคนงานโดยตรงก็ไม่ใช่คล้ายๆกับว่าเป็นผู้ตรวจการว่าอย่างนั้นผินจะไปกินไปนอนไปพักค้างแรมที่บางไม้ที่จุดไหนของบริษัทก็ได้ทั้งนั้นและด้วยความที่เขาเป็นคนมีอัธยาศัยดีอ่อนน้อมถ่อมตนไม่นานผินก็เป็นที่รักและนับถือรวมทั้งเป็นที่เอ็นดูของคนงานแทบจะทุกคนแทบจะทุกปางไม้ใน3จังหวัดนั่นเลยทีเดียวมันมีจุดที่บุกเบิกเข้าไปใหม่ในป่าแถบมาบอมฤตแถบจังหวัดชุมพรเขตต่อแดนประจวบชุมพรและคนงานก็กำลังเข้าแล้วก็ก่อสร้างแคมป์พวกเขาก่อสร้างกันอยู่เพื่อพักอาศัยมันเป็นแคมป์ที่ใหญ่พอสมควรอยู่ลึกเข้าไปจากหมู่บ้านสุดท้ายชายป่าร่วม10 กิโลแทบจะว่าอยู่กลางป่าก็ว่าได้และรถแท็กเตอร์ของบริษัทก็ได้คุยทางเข้าไว้แล้วล่วงหน้าเหลือแต่เพียงปรับถนนให้เรียบและก็ดีหน่อยให้รถบรรทุกไม้พอวิ่งได้บ้านพักเล็กๆ 4-5 หลังถูกสร้างขึ้นอย่างเร่งรีบและก็ตรงกันข้ามกันนั้นก็เป็นห้องแถวยาวเหยียดร่วม20 กว่าห้องสำหรับคนงานทั่วไปหรือว่าถ้าใครไม่อยากนอนร่วมกันในห้องแถวก็สามารถสร้างที่พักขึ้นเองได้ง่ายๆไม้แถวนั้นก็มีมากมายและผินก็บอกกับคนงานแบบนั้นอย่างกันเองตอนที่เขาเข้าไปตรวจดูความเรียบร้อยที่ปางไม้ใหม่นั้นใครอยากพักแบบเดี่ยวๆเหมือนที่ทำกระท่อมให้ผมพักตรงกันข้ามน่ะก็ทำเองได้เลยนะครับผมอนุญาตไปตัดไม้เล็กๆมาทำวันเดียวก็คงจะเสร็จมั้งอย่าลืมทำโรงครัวด้วยนะครับเอาไว้ตรงกลางนั่นแหละเป็นทั้งครัวทั้งโรงอาหารแล้วก็เป็นทั้งห้องประชุมไปในตัวผินบอกกับหัวหน้าคนงานที่นั่นอย่างใส่ใจและรอบคอบเอาล่ะเดี๋ยวผมจะออกไปสำรวจรอบๆนี่ซะหน่อยเชิดคุณไปกับผมนะผินชวนเชิดหัวหน้าคนงานวัย40ซึ่งอยู่ในรุ่นราวเดียวกันกับเขาและก็เป็นเพื่อนกันมานานหลายปีเหมือนกันและผินก็เป็นคนแนะนำกับผู้จัดการใหญ่ที่ดูแล3จังหวัดให้ส่งเชิดมาที่นี่ทั้งคู่คว้าปืนลูกซองคนละกระบอกแล้วพากันเดินออกไปสำรวจรอบๆปางพักและเส้นทางที่ตัดเข้าไปเส้นสุดลงลูกเนินขนาดย่อมห่างจากปางพักราวๆ1 กิโลเขาทำถนนไว้เป็น3 แยกแต่ก็คงจะไม่ได้ยาวมากเพราะว่าที่เหลือคงต้องใช้ช้างชักลากออกมาและก็นำไม้มากองรวมกันที่ปางพักนี้และผินก็ตั้งชื่อปางนี้ว่าปางสีดาเขาเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมก็ต้องตั้งชื่อปางนี้ว่าปางสีดาและเขาตั้งมันเมื่อ1 ชั่วโมงก่อนหน้านี้นี่เองตอนที่คุยกันกับพวกคนงานผินรู้แต่ว่าอยู่ๆก็เหมือนมีอะไรมาดลใจให้เขาตั้งชื่อว่าปางสีดาและเขาคิดว่าชื่อมันเพราะดีและพวกคนงานก็ชอบชื่อนี้ผินกับเชิดเดินคุยกันไปแล้วก็สำรวจป่ารอบๆแคมป์ไปเรื่อยๆและก็อย่างระมัดระวัง
หินเคยมีประสบการณ์มาแล้วที่ประจวบในขณะที่เดินสำรวจกันอยู่ไอ้รายใหญ่ก็โผล่พรวดออกมาชักเอ๋เอาซึ่งหน้าเล่นเอาเขาและคนงานที่ไปด้วยแทบช็อกเพราะไม่ได้ระวังตัวดีที่เขาไวรีบกระดิกไกปืนพกสั้นที่พกติดตัวไปด้วยยิงขู่ไปอย่างรวดเร็วทำให้มันตกใจแล้วก็เพ่นหนีไปตาเริงคนงานที่ไปด้วยบอกเขาว่าดีแล้วที่เขาไม่ยิงมันไม่งั้นถ้ามันเป็นเสือเจ็บแล้วก็ไม่พักต้องได้ทำงานกันล่ะปิ้นเดินไปแล้วก็คิดถึงเรื่องเก่าๆและรอบๆปางพักเมื่อเดินออกไปแค่นิดเดียวก็จะเป็นลำธารสายเล็กๆมีก้อนหินน้อยใหญ่เต็มไปหมดในลำธารลักษณะเหมือนลำธารที่ไหลมาจากน้ำตกและก็แน่นอนว่าต้องมีน้ำตกอยู่ไม่ไกลนักจากตรงนี้แน่ๆมันเหมาะที่จะตั้งแคมป์จริงๆเพราะว่าปัญหาเรื่องน้ำก็เป็นอันหมดไปตัดออกไปป่าก็เริ่มทึบขึ้นและแค่ห่างราวครึ่งกิโลต้นไม้ก็เบียดเสียดกันแย่งแซงลำต้นขึ้นสูงเพื่อให้ใบได้รับแสงแดดมากที่สุดเพื่อใช้ใบในการปรุงอาหารไปหล่อเลี้ยงชีวิตให้กับตัวเองแม้แต่ต้นไม้ก็ต้องหาทางเอาชีวิตรอดให้ได้ลิ้นเดินไปพลางก็คิดไปพลางก็มักจะคิดอะไรแปลกๆแบบนี้คือเป็นคนที่มองอะไรลึกๆและก็มองอย่างลึกซึ้งที่คนทั่วไปไม่ค่อยจะคิดกันและเมื่อเขากับเชิดเดินลงไปในหุบกว้างห่างจากแคมป์ราว1 กิโลและณที่ตรงนั้นพวกเขาก็ได้พบกับกลุ่มตะเคียนซึ่งเป็นตะเคียนทองจำนวนไม่ใช่น้อยยืนรวมกลุ่มกันเป็นดงเลยทีเดียวจนเรียกว่าเป็นดงตะเคียนได้เลยเพราะว่าแทบจะไม่มีไม้ชนิดอื่นขึ้นปะปนยังมีก็แค่ไม้พื้นล่างเตี้ยๆเล็กๆเท่านั้น2 คนยืนมองอย่างสนใจปิ้นบอกกับเชิดว่าเชิดนายทำบันทึกตรงนี้ไว้นะณจุดตะเคียนนี่นะคงต้องชักลากกันเป็นเดือนแน่ผมว่าดูสิขึ้นเป็นดงเลยผมว่านะคงจะหลายร้อยปีแน่ๆนะเชิดใช่ครับปิ้นนึกก็น่าเสียดายเหมือนกันนะที่จะต้องโดนโค่นในไม่ช้าเชิดพูดใช่แต่ทำไงได้ล่ะในเมื่อบริษัทก็ได้สัมปทานแล้วนี่มันเป็นอาชีพของเขาแต่นั่นเชิดนายดูสิบนคบสูงของตะเคียนต้นนั้นน่ะนายเห็นไหมนั่นมันเอื้อมพึ่งนี่นายเห็นไหมดอกออกสีเหลืองแสดนะโอ้โหเป็นช่อใหญ่มากเลยทีเดียวถึงว่าล่ะผมได้กลิ่นหอมอ่อนๆเหมือนกับกลิ่นน้ำผึ้งโชยมาแต่ไกลเลยกำลังนึกสงสัยอยู่นะผมว่าจะถามเชิดแล้วล่ะว่าได้กลิ่นไหมเชิดมองตามที่ผินชี้ให้ดูก็เห็นเอื้อมชนิดหนึ่งสีเหลืองซึ่งเห็นอยู่ริบๆบนคาคุบที่สูงของตะเคียนใหญ่ต้นหนึ่งที่ขึ้นอยู่ห่างออกมาจากต้นอื่นๆมีขนาดใหญ่3 คนโอบเห็นจะได้เชิดกล่าวว่าน่าจะเป็นเอื้อมพึ่งนั่นแหละผินเพราะว่ามันจะออกดอกช่วงก่อนสงกรานต์นี่แหละนี่ก็ใกล้สงกรานต์เต็มทนอีกอย่างดูที่ลูกกล้วยของมันสิที่เห็นริบๆน่ะสีเขียวเข้มเลยทีเดียวต้องเป็นเอื้อมพึ่งแน่ๆว่าแต่ว่าเราจะเอายังไงล่ะสูงซะขนาดนั้นนะเชิดรำพึงโอ้ผมอยากได้มานานแล้วนะเชิดเอาอย่างนี้เดี๋ยวผมว่าผมจะหาไม้ไผ่แถวนี้ล่ะมามัดต่อๆกันแล้วก็ตอนที่ตัดน่ะเราก็เหลือแขนงเหลือง่ามเอาไว้เหยียบขึ้นไปแล้วเราก็มัดลำไผ่ให้แนบกับลำต้นตะเคียนนั้นน่ะมันก็จะขึ้นได้ไม่ยากผมว่านะเดี๋ยวผมจัดการเองผมเคยขึ้นต้นไม้มาแล้วเคยขึ้นมาเยอะเพราะว่าผมชอบตีผึ้งเรื่องผึ้งล่ะผมอยากได้มานานแล้วผินบอกและเขากับเชิด
ก็ชวนกันไปยังหุบเบื้องล่าง ที่มีป่าไผ่ขึ้นอยู่เป็นดง เลือกเอาลำเหมาะแล้วพวกเขาก็กลับไปยังหมู่ตะเคียนอีกครั้งเดี๋ยวผมจะเอาเผื่อคุณด้วยนะกล้วยไม้นะผมเห็นมีหลายกออยู่นะบนคบนั้นน่ะพินบอกกับเชิดอย่างใจกว้างและเขาก็ลงมือทำบันไดชั่วคราวอย่างที่ดูก็รู้ว่าเขาเคยทำมาแล้วแน่ๆและลักษณะลำไผ่ที่มัดนั้นก็เป็นลักษณะเดียวกับพระองค์ที่ใช้ปีนขึ้นต้นตาลนั่นเองตะวันคล้อยต่ำลงทุกขณะในขณะที่ผินเริ่มลงมือปีนขึ้นไปเขาก็ค่อยเหนียวตัวโอบกอดลำตะเคียนมือหนึ่งของเขานั้นโอบไว้แน่นส่วนอีกมือหนึ่งก็เหนี่ยวแขนงไผ่เพื่อส่งตัวขึ้นไปเรื่อยๆลำตัวของผินทั้งช่วงบนและก็ช่วงล่างแนบสนิทอยู่กับลำต้นของตะเคียนนั้นเขาถูไถลำตัวขึ้นไปเรื่อยๆจนใกล้จะถึงปลายไผ่ก็ส่งสัญญาณให้เชิดยื่นส่งอีกลำขึ้นมาเขาจัดการผูกต่อลำไผ่อย่างชำนาญและไม่กลัวและในที่สุดก็ปีนขึ้นไปจนถึงคาคบจนได้ปลอดภัยแล้วปลอดภัยแล้วเชิดพินตะโกนลงไปเบื้องล่างที่เชิดกำลังแงนหน้ามองอยู่อย่างกังวลพินมองไปรอบๆคาคบและแงนขึ้นไปมองเรือนยอดมันช่างเป็นตะเคียนที่สวยงามจริงๆกับลำต้นอวบใหญ่และสูงชะลูดแต่กิ่งก้านบานออกไปรอบๆอย่างกว้างขวางผิดกับต้นอื่นๆที่รัศมีรอบๆแคบกว่าและมันก็มีเอื้อมพึ่งอยู่3 กอด้วยกันหินใช้มีดประจำตัวแซะออกมา2 กอและเมื่อเขากำลังจะแซะกอที่3ก็มีลมเย็นพัดผ่านตัวเขาวูบหนึ่งจนเขารู้สึกสะดุ้งเขาได้ยินเสียงแว่วๆแผ่วๆดังข้างๆหูว่าอย่าเอาของข้าไปหมดเหลือไว้ให้ข้าบ้างโอ้โหให้ตายเถอะเขาได้ยินอย่างนั้นจริงๆหัวแต่กายผินตั้งชันเขาจะงักมือแล้วก็นั่งลังเลอยู่บนคาคุกเขาคิดว่าหูคงจะแว่วไปเขาคิดว่าอาจจะเป็นเสียงสายลมที่พัดมาเมื่อกี้นี้ก็ได้แล้วก็ไปปรุงแต่งเป็นคำพูดเอาเองเขาด่าตัวเองและก็คิดว่าก็ได้อย่างนั้นเอา2 กอก็พอพินส่งสัญญาณถึงเชิดให้รอรับเรื่องพึ่งที่เขากำลังใช้เชือกประจำตัวมัดอย่างระมัดระวังทั้ง2 กอก่อนจะค่อยๆโยนเชือกลงไปเบื้องล่างอย่างช้าๆเรื่องเชือกนี่คนที่เข้าป่าเป็นประจำส่วนมากต้องพกต้องมีขาดไม่ได้สั้นบ้างยาวบ้างแล้วแต่คนของผินนั้นยาวเหยียดรอบ40 เมตรเลยทีเดียวส่งเอื้อมพึ่งไปแล้วก็ควักบุหรี่ออกมาสูบบนคาคบอย่างสบายอารมณ์เชิดหัวเราะและตะโกนถามวิวบนนั้นน่ะสวยไหมสวยมากเชิดสวยมากเหมือนลอยอยู่บนฟ้าเลยนะหินตะโกนลงมาแล้วเขาก็รู้สึกสะดุ้งโหยงเมื่อเจ็บชิดขึ้นมาที่ข้างเอวเหมือนโดนมือหยิกและบิดยังไงอย่างนั้นอะไรกัดวะเขาคิดก่อนจะก้มลงและเอามือไปคลำดูและเมื่อมองดูรอบๆคาคบก็ไม่เห็นจะมีอะไรสงสัยเราเส้นกระตุกเขาคิดรางดีดก้นบุหรี่กระเด็นหวือลงดินอย่างช้าๆก่อนจะค่อยๆไต่ปีนลงมาอย่างรวดเร็วลำตัวของเขาคลูดกับลำต้นตะเคียนตลอดเวลาที่ปีนลงมามันปีนยากจริงๆว่ะเชิดนุ่งกางเกงขายาวขึ้นต้นไม้นี่อาศัยว่าเคยขึ้นอยู่บ่อยๆเวลาตีพึ่งน่ะก็เลยไม่ยุ่งยากมากเอาละ
เรากลับกันเถอะเชิดพรุ่งนี้ค่อยว่ากันอีกทีหินชวนและตะวันก็เริ่มรีแสงลงแดดผีตาผ้าอ้อมส่องลอดเรือนยอดของตะเคียนลงมามองดูเหงาเศร้าพิกลหินหันไปมองตะเคียนต้นนั้นอีกครั้งเพราะนึกได้ว่ายังผูกลำไผ่ติดอยู่เขาคิดว่าดีเหมือนกันเพื่อมารอบหน้าอาจจะปีนขึ้นไปนั่งเล่นอีกก็ได้และทันใดนั้นเขาก็รู้สึกว่าเหมือนมีใครยืนจ้องมองเขาอยู่จากตรงนั้นเขารู้สึกอย่างนั้นจริงๆจนไม่กล้าหันไปมองเป็นรอบที่สองเมื่อหันกลับไปข้างหน้าเชิดก็เดินอ้าวไปข้างหน้าแล้วพร้อมด้วยเครื่องพ่นมือเชิดรอด้วยเว้ยไวจริงๆหินบ่นกลางก้าวยาวๆตามไปและเมื่อพวกเขาผ่านลำห้วยใกล้ๆแคมป์เชิดกับหินก็แวะเก็บผักน้ำผักกูดที่มีอยู่ดาดดื่นไปเป็นอาหารในมื้อเย็นผักกูดเอาผัดน้ำมันหรือว่าต้มกะทิก็อร่อยสุดๆหินบอกกับเชิดใช่หรือว่าเอาลวกจิ้มน้ำพริกก็ไม่เลวเลยทำได้สารพัดอย่างก็ถ้าอย่างนั้นเย็นนี้นะเชิดแสดงฝีมือหน่อยก็แล้วกันนะพูดแล้วพานหิวผมมีหมูคั่วเกลือมันอบมาแล้วก็เป็นหมูคั่วเกลือกระป๋องนะผมเอามาด้วยเที่ยวนี้นะเอามาเป็นลังเลยแล้วเดี๋ยวพอผมกลับออกไปนะก็ทิ้งไว้ให้เชิดนั่นแหละขนมปังปอนก็มีนะเชิดมันอบอยู่ในกระป๋องถ้าเปิดกระป๋องนะมันจะพองตัวหลายเท่าเลยไอ้พวกฝรั่งนี่มันทำเก่งจริงๆของพวกนี้น่ะพินบอกพร้อมกันนั้นก็มาถึงแคมป์พอดีหลังจากจัดการกับมื้อเย็นได้สักพักพินก็บอกกับเชิดว่าเดี๋ยวผมขอตัวไปนอนก่อนนะมันรู้สึกตะกรั่นตะกรอยังไงก็ไม่รู้สงสัยนะไข้จับซะแล้วเชิดตกใจก็จับตัวของผินแล้วก็คลำดูก็บอกว่าผินนายท่าทางจะเป็นไข้ซะแล้วเอางี้กินยานี่ซะนะแล้วก็รีบเข้านอนอ้อลืมถามไปนะตอนที่นายเข้ามาที่ปางไม้น่ะนายได้บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางหรือยังเชิดถามอย่างเป็นกังวลตามภาษาลูกป่าไม่ต้องห่วงเชิดผมไหวแล้วผมไม่ลืมดอกนะงั้นก็ดีแล้วผินเอาล่ะนอนพักเถอะนะมีอะไรก็ตะโกนเรียกเลยนะเชิดบอกอย่างเป็นห่วงเพราะว่าห้องก็อยู่ติดกันห่างกันแค่เมตรเดียวผินหลับไปอย่างรวดเร็วและเขาก็ฝันว่าได้เดินเข้าไปในป่าตรงบริเวณที่เขาเจอเอื้องพึ่งแต่แปลกที่ว่าสถานที่นั้นกลับกลายเป็นหมู่บ้านใหญ่และบ้านแต่ละหลังก็ล้วนสร้างอย่างงดงามใหญ่โตแข็งแรงและขณะที่เขายืนงงอยู่นั้นม้าดำตัวหนึ่งก็วิ่งรีออกมาจากใต้ถุนบ้านหลังหนึ่งตัวมันดำสนิทตาแดงฟันขาวจ้วกและกำลังเอากำรามมันเห่าคู่ขวัญแล้วก็พุ่งตรงมาเหมือนกับโกรธกันมาเป็น100 ปีก็ไม่ปานยวนเชียนที่มันจะถึงตัวเขาอยู่แล้วก็มีเสียงตะโกนห้ามของสตรีนางหนึ่งดังขึ้นหยุดเดี๋ยวนี้ไอ้บาสไอ้หมาบ้ากามเจ้าหมาตัวนั้นหยุดทันทีเหมือนมีผ้าเบรกชั้นดีและเจ้าของเสียงนั้นก็เดินตรงเข้ามาหยุดอยู่ตรงหน้าเขาพินรู้สึกทันทีว่าเขาได้เห็นหน้าของคนหนึ่งที่คุ้นเคยอย่างบอกไม่ถูกเธอยิ้มให้เขาอย่างอ่อนหวานพร้อมกับยกมือกับพุ่งไหว้อย่างนอบน้อมพรางพูดว่าสวัสดีค่ะพี่ต้องขอโทษด้วยนะคะหมาน้องน่ะมันก็ดุไปอย่างนั้นแหละค่ะมันไม่มีตัวเมียขึ้นบ้านก่อนสิคะเธอเชื้อเชิญและผินก็ไม่ได้ปฏิเสธ
ก็เดินตามหลังเธอด้วยแล้วก็อย่างงงไม่ได้สติ ตามไปยังเรือนหลังคาของเธอซึ่งต้องก้าวขึ้นบันไดไปนับ10 ขั้นนับว่าที่นี่เขาทำใกล้ทุนสูงมากเลยทีเดียวและบนบ้านก็ไม่ได้มีใครมีเพียงเธออยู่ตามลำพังเท่านั้นน้องอาศัยอยู่คนเดียวค่ะพ่อแม่ตายหมดแล้วมีเพื่อนก็คือไอ้บาสหมาแก่ๆตัวนั้นแหละค่ะขอบคุณครับไม่ทราบว่าที่นี่ที่ไหนกันครับผมจำได้ว่าเดินอยู่แถวปางไม้ไม่ไกลนักแล้วก็ว่าข้าจะเดินมาที่ต้นตะเคียนที่มาเอาเอื้องพึ่งเมื่อตอนกลางวันพอมาถึงก็มองไม่เห็นเลยครับเห็นแต่หมู่บ้านนี่แหละผมน่ะคงเดินหลงทิศหลงทางแน่ๆเลยครับผินบอกคงจะเป็นอย่างนั้นก็ได้หรือว่าไม่ใช่ก็ได้ค่ะดื่มน้ำก่อนสิครับพี่เพื่อความทรงจำจะดีขึ้นโอ้ขอบคุณครับขอบคุณมากผินกล่าวแล้วรับขันน้ำสีเงินทรงประกายวาววับที่หญิงสาวหน้าตาสะสวยมากคนนั้นส่งให้ก็ถือโอกาสพิจารณาเธออย่างรวดเร็วใช่แล้วผินถือโอกาสพิจารณาเธออย่างรวดเร็วแล้วก็เห็นว่าหล่อนเป็นผู้หญิงที่สวยงามมากคนหนึ่งหน้าตาคมเข้มผมของเธอยาวถึงแผ่นหลังและก็มีในตาที่ค่อนข้างดุแต่ว่าแฝงไว้ด้วยความเศร้าและผิวกายนั้นอวบอัดมากด้วยคงอยู่ในวัยเจริญพันธุ์ผินดื่มน้ำในขันที่ลอยด้วยดอกมะลิก็ดื่มจนหมดอย่างชื่นใจและเมื่อเขาเงยหน้าขึ้นมาพลันความรู้สึกและความทรงจำของเขาในอดีตก็กลับฟื้นตื่นขึ้นมาทันทีสีดาโอ้นั่นน้องสีดาของพี่ใช่ไหมนี่ผินละล่ำละลับถามผู้หญิงตรงหน้าที่นั่งพับเพียบจ้องมองเขาอยู่ตรงหน้าอย่างสุดรักโอ้พี่จำน้องได้แล้วหรือสตรีผู้นั้นที่ผินเรียกว่าสีดาพูดออกมาเสียงสั่นเครือน้ำตาของเธอค่อยๆปรีล้นออกมาจากขอบตาทั้งสองข้างจำได้พี่จำน้องได้แล้วสีดาผินบอกเสียงสั่นและโผเข้าไปจับมือของสีดาพรางกุมไว้มั่นด้วยความรักและเสน่หาอย่างสุดซึ้งภาพความรักความหลังได้ผุดขึ้นมาในความทรงจำของผินอย่างกระจ่างชัดเหมือนเขากำลังนั่งดูทีวีจอใหญ่อยู่ป่านฉะนั้นสีดาเป็นภรรยาที่แสนดีของเขาเมื่อร้อยปีมาแล้วและทั้งคู่มีอันต้องตายจากกันด้วยเกิดแผ่นดินไหวใหญ่ในรัศมีรอบๆทางตอนเหนือของพม่าและด้วยเหตุผลคนใดผินก็ไม่รู้เลยว่าทำไมสีดาถึงได้มาอยู่ในป่าแถบประจวบนี้ก็ถามเธออย่างสงสัยสีดาทำไมน้องถึงมาอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ล่ะจ๊ะมันอยู่กลางป่ากลางเขาแท้ๆแต่ว่าก็นับว่าเป็นบุญเก่าเป็นวาสนาของเราที่คงได้ทำบุญร่วมกันมามากไม่ว่าจะไปอยู่หน้าที่แห่งใดสุดท้ายก็กลับมาพบมาเจอกันจนได้นะที่รักน้องมาอยู่ที่นี้ก็ด้วยทั้งบุญแล้วก็ทั้งบาปแต่ค่ะพี่ถ้าพูดไปตอนนี้พี่ก็คงยังไม่เข้าใจเอาเป็นว่าพี่นอนพักผ่อนเถอะจ๊ะเธอบอกกับเขาด้วยความรักตาของเธอเป็นประกายด้วยแรงปรารถนาผินพยักหน้าอย่างงงในเหตุการณ์แล้วประคองสีดาที่เขาคิดว่าเป็นภรรยาของเขาเข้าไปยังในห้องนอนผินตื่นขึ้นมาในตอนสายๆของอีกวัน
อาการไข้ตะครั่นตะครอหายไปแล้วเหลืออยู่แต่เพียงความระหวยอ่อนเพลียอย่างมากเขารู้สึกว่าเมื่อคืนเหมือนเขาจะฝันไปอย่างประหลาดผินนั่งนึกลำดับถึงเหตุการณ์ในความฝันของเขารู้สึกแปลกๆที่ฝันแบบนั้นได้เป็นเรื่องเป็นราวอย่างกับภาพยนตร์แต่ก็คิดว่าก็คงจะไม่ค่อยสบายก็เลยฝันไปเป็นตุเป็นตะเขาออกไปทำการตามปกติดูแลการตั้งแคมป์ใหม่แล้วก็สำรวจบริเวณป่ารอบๆเป็นวันที่2เขากับเชิดเดินลึกเข้าไปอีกในป่าอันหนาทึบมันหนาทึบด้วยไม้ใหญ่และเป็นป่าโบราณไม้ใหญ่ๆสำคัญถูกทำเครื่องหมายไว้โดยให้คนงานอีกคนที่ตามมาด้วยชื่อแพ้วเป็นคนบากทำเครื่องหมายรอตัดโค่นยิ่งเดินเข้าไปก็เจอไม้ดีๆเรื่อยๆจนเมื่อถึงช่วงเที่ยงทั้ง3 คนก็หยุดพักกินข้าวห่อที่เตรียมมาใต้โคนมะข่าใหญ่และตัดตรงลงไปด้านล่างก็เป็นลำห้วยสายเดิมที่คงจะไหลผ่านไปยังบริเวณป่าไม้แต่โดยที่ทั้งหมดไม่ได้ทันสังเกตว่าที่ริมลำห้วยนั่นร่างหนึ่งกำลังยืนจ้องมองทั้ง3อยู่อย่างดุร้ายและมันอยู่ห่างออกไปไม่เกิน60 เมตรอาจจะเป็นเพราะว่ามีพุ่มไม้ใบบังอยู่มันขึ้นอยู่ทั่วไปเลยทำให้ทั้ง3ที่กำลังหิวไม่ได้สังเกตรอบๆให้ท่วนทีและแล้วเสียงร้องคำรามของเจ้าสัตว์ร้ายก็ดังขึ้นมันดังก้องไปทั้งราวไรเสียงมันร้องคมขวัญก่อนที่จะควบ4 ขามาหามนุษย์ทั้ง3ที่กำลังนั่งตะลึงกันอยู่ในทันทีอย่างรวดเร็วหมีควายเชิดตะโกนในขณะที่ผินก็ตกตะลึงตัวชายังทำอะไรไม่ถูกเพราะว่ามันฉุกระหุกเกินไปเช่นเดียวกับที่แพ้วก็ยังยกช้อนข้าวอยู่ในมือและในความตกตะลึงท่ามกลางอันตรายที่หมายถึงชีวิตอยู่นั้นรันสายตาของคนทั้ง3ก็ได้เห็นเหมือนกันกับร่างของสตรีชาวป่าผู้หนึ่งที่จู่ๆก็โผล่พ้นออกมาจากเงาไฟร่างนั้นตวาดใส่เจ้าหมีนรกนั่นพลางยกมือขึ้นชี้หน้าและสิ่งที่เหลือเชื่อก็บังเกิดขึ้นเมื่อเจ้าหมีเบรกตัวเองพรวดจนหน้าขมำมันร้องอย่างตระหนกสุดขีดก่อนจะหันกลับโกยอ้าววิ่งป่าแตกออกไปอย่างไม่คิดชีวิตปิ่นและเชิดยังตกตะลึงกันอยู่และเมื่อเขาทำท่าจะพูดกับสตรีชาวป่านางนั้นเธอก็เดินหายลับไปในราวไรแถวตะเคียนใหญ่ตรงนั้นไปเสียแล้วผีหรอกแพ้วร้องออกมาอย่างผวาเชิดเอามือมาตบบ่าแพ้วหนักๆพรางตะคอกผีอะไรของแกแพ้วนั่นมันคนชัดๆและนี่ก็กลางวันแสกๆตะวันตรงหัวแกไม่เห็นหรือผู้หญิงนั่นน่ะคงเป็นพวกชาวบ้านป่าแถบนี้ล่ะคงจะมากันหลายคนบังเอิญเธอผ่านมาเห็นเข้าพอดีก็เลยช่วยพวกเราไว้ข้าก็แปลกใจแต่ว่าแปลกใจไม่มากนักดอกนี่แกรู้ไหมแพ้วพวกชาวบ้านชาวเขาน่ะบางทีเขาก็มีของดีมีคาถากำราบสัตว์ป่าสัตว์มันก็เลยกลัวถ้าไม่อย่างนั้นก็คงมีอาชีพอยู่ในป่ามาได้ดอกเชิดอธิบายและผินที่นั่งฟังอยู่ก็พยักหน้ารับอย่างเห็นด้วยทำให้แพ้วค่อยๆ คลายความหวาดกลัวลงก็แล้วทำไมเธอไม่เข้ามาคุยกับเราล่ะนายเธอคงอายมั้งเป็นธรรมดานะของผู้หญิงบ้านป่าว่าแต่แกเห็นหน้าเธอไหมผินเชิดหันไปถามผิน
ก็ไม่ชัดเจนครับพวกต้นไม้มันบางๆอยู่นะแต่ว่าจำลักษณะท่าทางได้ถ้าเห็นอีกครั้งเราต้องขอบคุณเธออย่างแรงเลยทีเดียวเขาบอกกับเชิดทุกคนไม่มีกระจิตกระใจจะกินอาหารพากันสำรวจไปข้างหน้าได้ไม่นานก็ชวนกันกลับระหว่างทางผินพูดขึ้นว่าปืนที่เราเอาไปด้วยนะแทบจะไม่ได้ช่วยอะไรเลยเมื่อกี้นะมันไวมากจะมีควายนั่นถึงว่าแต่ละปีมีชาวบ้านบาดเจ็บแล้วก็ตายกับเจ้าหมีควายปีหนึ่งมีข่าวตลอดเลยโดยเฉพาะแถบมาบอมฤตนี่มันชุมจริงๆมีปืนถ้าไม่ได้ใช้ปืนก็กลายเป็นสากกระเบือดีๆนี่เองผินพูดและแป้วก็หัวเราะกากและค่ำวันนั้นเมื่อเข้านอนผินก็ฝันอีกแล้วคราวนี้สีดาบอกกับเขาว่าพี่น่ะต้องระวังตัวให้ดีเวลาเข้าป่านะดีนะที่ยายบาสน่ะมันเห็นหมีควายก็เลยไปบอกน้องถึงได้ไปช่วยพี่ไว้ทันการเธอบอกเขาอย่างห่วงใยคราวนี้ผินก็ถามเธอว่าสีดาแล้วตอนนี้น่ะน้องมาเกิดใหม่แล้วน้องเป็นใครกันแน่เลยจ๊ะพ่อแม่ของน้องที่ตายไปน่ะท่านเป็นอะไรตายหรือน้องเล่าให้พี่ฟังบ้างสิจ๊ะสีดาตอบว่าพ่อแม่น้องท่านคงหมดอายุไขหมดวาระไปตามเพลงกรรมของท่านนั่นแหละน้องเองยังมีกรรมอยู่ก็เลยต้องอยู่ณที่แห่งนี้เธอบอกเขาอย่างเศร้าส้อยนี่น้องพูดอะไรสีดาพี่ไม่เข้าใจผินพูดพร้อมกับประคองเธอเข้าไปยังห้องนอนก็ที่พี่ปีนขึ้นไปเอาดอกเอื้องพึ่งนั่นแหละพี่ได้เสียดสีแล้วก็ขยำขยี้ตัวน้องทำให้น้องระลึกรู้ได้โดยพลันว่าพี่คือคู่ครองในอดีตของน้องที่น้องรอมาเนิ่นนานแล้วน้องรอพี่อยู่ที่นี้ตามคำบอกของพ่อผู้จากไปท่านบอกให้น้องรอแล้วก็พี่จะมาหาเองและในที่สุดพี่ก็มาสีดากล่าวอย่างจริงจังและพูดต่อว่าน้องก็อาศัยอยู่ในต้นตะเคียนต้นนี้แหละพี่ต้นที่เราสองคนกำลังนั่งกันอยู่ณตอนนี้และพี่รู้ไหมตอนนี้พี่กำลังนั่งอยู่บนเรือนยอดของต้นสีดาบอกอย่างปกติพลางยิ้มน้อยๆพี่น่ะกำลังนั่งอยู่บนเรือนยอดสุดของต้นเลยทีเดียวนะจ๊ะพลางเอื้อมมือทั้งสองมากอดเอวผินไว้แน่นสีดานี่น้องพูดจริงหรือนั้นก็หมายความว่าน้องคือน้องคือใช่แล้วจ้ะพี่น้องมาใช้กรรมเป็นปลายตะเคียนอยู่ณที่นี้พี่ปีกลัวน้องไหมเธอถามเสียงสะอื้นใช่แล้วน้องปีกลัวลิ้นตอบปากสั่นพี่ไม่ต้องกลัวพี่เป็นสามีที่น้องรอมาหลายร้อยปีแล้วน้องยังมั่นคงในตัวพี่และสีดาคนนี้จะไม่มีวันทำร้ายพี่เด็ดขาดพี่จงจำไว้และวางใจน้องเถิดเธอกล่าวอย่างสัตย์ซื่อและจริงจังและกล่าวต่อไปอีกว่าปลายตะเคียนอย่างน้องไม่สามารถที่จะผิดสัจจะได้มันจะทำให้เสื่อมฤทธิ์เสื่อมอายุไขเธอบอกเสียงสะอื้นผินเริ่มทำใจได้และยิ่งรักและสงสารเธอมากขึ้นจวบจนแว่วเสียงไก่ขันดังกระชั้นมาจากป่าเบื้องล่างเป็นสัญญาณว่าวันใหม่กำลังคืบคลานเข้ามาในไม่ช้าทั้งคู่ถึงได้ลาจากกันอย่างอ้อยอิงและผินก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา
อย่างกำซาบซ่านและยังคงมีความเศร้าแฝงอยู่ในการตื่นจากความฝันนั้นผินสะกดใจไว้จนเมื่อถึงเวลาอาหารหลังจากกินกันเสร็จและเริ่มดื่มกาแฟกันเขาก็ตัดสินใจเล่าความฝันทั้งหมดที่ฝันติดกัน2 วันให้เชิดฟังเพราะว่าผินรู้ว่าเชิดเป็นคนที่มีครูดีมีวิชาอาคมคงพอจะให้คำอธิบายให้คำปรึกษากับเขาได้บ้างไม่มากก็น้อยก็เท่าที่ฟังแกเล่ามาทุกอย่างก็ดีนี่ถึงว่าเมื่อวานนี้น่ะบอกตรงๆข้าก็สงสัยเรื่องผู้หญิงนั่นอยู่ครามครันแต่ไม่อยากให้แป้วมันตื่นตกใจก็เลยบอกมันไปอย่างนั้นน่ะไม่งั้นมันไปพูดพรรณนาคนงานไม่พักได้ตัดไม้กันเดี๋ยวก็เปิดกลับบ้านกันหมดเอาอย่างนี้นะปิ่นนายนะมีเมียเป็นพรายตะเคียนแล้วล่ะตอนนี้นะแต่ว่าเท่าที่ข้ารู้นะนางตะเคียนมีแต่ให้คุณถ้าไม่ทำอะไรเป็นการลบหลู่นะแต่ข้าจะทำพิธีสู่ขอให้ถูกต้องให้กับแกเองเอาอย่างนี้ในตอนบ่ายๆของวันนี้แหละเราจะไปทำกันเธอจะได้สบายใจแล้วก็เป็นการปกป้องพวกเรากันทุกคนเธอจะได้รักแกแล้วก็รักแกมากๆหลงแกด้วยฮะ เอาละเตรียมพวกอาหารหวานข้าวง่ายๆเท่าที่เรามีผลไม้ก็เอากล้วยน้ำว้านั่นแหละแล้วก็เอาผ้าสีข้าก็มีติดรถจี๊ปอยู่เสมอข้าวปลาต้องเตรียมไว้แล้วก็หมากพลูเดี๋ยวไปแบ่งที่ตาเอียดคนงานเอาแล้วก็ไข่ต้มสัก99 ฟองไข่เรามีถมเถวันนี้ตอนเย็นพอเสร็จพิธีเราจะเลี้ยงไข่ต้มแล้วก็จัดงานเลี้ยงแก่พนักงานเราจะจัดงานฉลองกันเชิดบอกและผินก็ดีใจมากที่เชิดแนะนำแบบนั้นและบ่ายๆของวันนั้น2 คนคือเชิดกับผินก็ได้ไปที่ต้นตะเคียนนั่นทั้งคู่เริ่มทำพิธีอย่างง่ายๆผินได้ขอขมาต่อเธอทำนองว่าหากมีอะไรที่เขาอาจทำให้โกรธในปัจจุบันและอนาคตและพร้อมกันนั้นเขาเองก็เอาผ้าแพรสีไปพันรอบๆต้นตะเคียนต้นนั้นเป็นการสู่ขอเขามีแหวนที่ใส่ประจำที่นิ้วของเขาผินถอดออกและมัดพันผูกไว้กับโคนตะเคียนลงผ้าแถบสีนั่นต้นตะเคียนต้นนั้นสั่นเกลียวจนใบร่วงพลูลงมาเสมือนเป็นการรับรู้และต้นตะเคียนต้นอื่นๆที่อยู่หลายรอบก็สั่นเกลียวแทบจะทุกต้นทั้งที่ไม่มีลมพัดเลยเอาละเชิดบอกกับผินทุกอย่างเรียบร้อยผินแกเอาเหรียญบาทที่ข้าเตรียมพร้อมไว้น่ะทำใหญ่ๆนั่นน่ะโปรยปลายเข้าไปในดงตะเคียนนี่นะและเราจะทำบันทึกถึงบริษัทเฉพาะจุดอื่นแกว่าดีไหมหมายความว่ายังไงเชิดผินถามก็หมายความว่าจุดนี้จะมีหมู่ตะเคียนอยู่นะจะไม่ถูกรายงานว่ามีไม้อยู่พวกเขาจะได้อยู่กันอย่างสงบเหมือนเดิมไงล่ะเพื่อนดีมากเชิดเพื่อนรักแล้วเหรียญล่ะเราจะโปรยปลายทำไมล่ะโถ่เหรียญเราก็แจกจ่ายให้กับเพื่อนของเมียแกยังไงล่ะฮ่าไปกันเถอะเย็นนี้นะเราจะฉลองเมียใหม่ให้กับแกกันเชิดบอกขอบใจจริงๆเพื่อนนี่ถ้าไม่ได้แกนะข้าคงทำอะไรไม่ถูกไม่เป็นไรหรอกก็แกช่วยข้ามามากจนข้าได้มาอยู่ที่นี่เพื่อนยอมช่วยเพื่อนอยู่แล้วและเย็นวันนั้นงานรื่นเริงก็ถูกจัดขึ้นรอบกองไฟโดยผินและเชิดบอกกับทุกคนว่าเป็นการผ่อนคลายจากการทำงานซึ่งก็ต้องมีการเลี้ยงกันบ้างอาหารมีให้กินกันเพียบโดยแพ้วเป็นคนขับรถไปซื้อมาตั้งแต่ตอนบ่าย
และเพิ่งกลับมาถึงแค่ไม่ถึงชั่วโมงมีทั้งเหล้าทั้งกับทั้งเบียร์และน้ำแข็งแม้แต่ขนมจีบก็มีโดยเชิดเป็นคนสั่งการตั้งแต่ช่วงบ่ายทุกคนสนุกกันเต็มที่และข้างกายของผินนั้นก็มีผู้หญิงสาวอวบคนหนึ่งผมยาวตาดำกลับปรากฏขึ้นข้างกายของเขาในยามค่ำแก้วคนงานอุทานว่าเอ๊ะนายผินเอาแฟนมาด้วยก็ไม่บอกสงสัยอยู่แต่ในห้องทั้งวันพวกเราเลยไม่ค่อยได้เห็นแต่ว่าเอ๊ะมันคุ้นๆยังไงพิกลอยู่นะเขาพูดเพื่อนๆก็ว่านั่นน่ะสิเอาเมียมาด้วยตอนไหนก็ไม่รู้นายผินนี่วันเวลาผ่านไปสีดานางปลายตะเคียนได้อยู่กินกับผินอย่างเปิดเผยและปกติแต่เธอจะปรากฏกายให้เห็นช่วงเย็นๆเป็นต้นไปเท่านั้นทั้งคู่รักกันมากจนเวลาผ่านไปเกือบเดือนผินก็มีความจำเป็นต้องย้ายไปณปางไม้แห่งใหม่ที่ระนองก็บอกเรื่องนี้กับเธอสีดานิ่งอึ้งแล้วก็บอกว่ามันถึงเวลาแล้วที่พี่น่ะจะต้องลาออกจากงานน้องจะทำให้พี่มีเงินทองเองจะได้ไม่ต้องเดินทางอีกต่อไปพี่ไปหาซื้อลอตเตอรี่งวดนี้นะเมื่อถูกรางวัลก็จงมาหาซื้อที่ทางตรงที่ปากทางเข้าป่านี้เราจะอยู่ด้วยกันที่นี่ตลอดไปสีดาบอกกับเขาและสิ้นเดือนนั้นผินก็มีโชคใหญ่เขาถูกรางวัลใหญ่ตั้ง4 ใบกลายเป็นเฒ่าแก่ผินในชั่วข้ามคืนผินไม่ลืมที่จะแบ่งเงินให้กับเชิดก้อนใหญ่เป็นการตอบแทนในความเป็นเพื่อนที่ดีและก็มีของขวัญให้กับคนงานทุกคน เขาซื้อที่ที่นี่และเปิดร้านชำและขายสินค้าการเกษตรใหญ่โตร้านของเขาอยู่ปากทางเข้าป่าแห่งนี้โดยมีสีดาคอยช่วยเหลือเขาอยู่ห่างๆเขาบอกใครต่อใครว่าสีดาเป็นคนแพ้แสงแดดหล่อนจะอยู่แต่ภายในบ้านเท่านั้นและสีดาจะถือศีล8ทุกๆวันพระเป็นการต่อบุญหล่อนชอบทำบุญและทำทานอยู่เสมอและเคยช่วยเหลือชาวบ้านให้พ้นจากการถูกโจรปล้นอยู่บ่อยครั้งพวกโจรจะขวัญผวาเมื่อมองเห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ค่อยๆขยายตัวสูงขึ้นเสมอกับต้นตะเคียนเลยทีเดียวทำให้พวกมันขวัญผวาแทบจะเป็นบ้าเป็นหลังไปทุกคนบางครั้งสีดาก็ได้ช่วยพวกในปางไม้เรื่องโดนผีเข้าก็บ่อยและล่าสุดหล่อนได้ช่วยท่านนายอำเภอที่โดนงูกัดในป่าตอนท่านเข้าไปปิกนิกให้รอดตายราวปาฏิหาริย์ทำให้ทุกคนต่างก็รักและก็เอ็นดูครอบครัวของผินและเชียร์ให้มีลูกด้วยกันไวๆขอบคุณทุกคนครับที่เมตตาแล้วก็สงสารพวกเราผินเคยบอกชาวบ้านแต่ว่าเรื่องลูกนะคงยากแล้วล่ะสีดานะเขาเป็นหมันผินบอกและสีดาก็ยิ้มให้ชาวบ้านอย่างเศร้าใจวันเวลาได้ผ่านไปหลายปีตอนนี้ผินอายุได้70 ปีแล้วแต่ว่าสีดายังสาวยังสวยอยู่เหมือนเดิมหลายคนต่างก็แปลกใจมากแต่ผินก็บอกพวกเขาว่าเธอมียาดีเป็นยากินสำหรับผู้หญิงเท่านั้นและวันหนึ่งผินก็ล้มป่วยหนักเขาบอกให้ลูกของเชิดที่มาอยู่ด้วยพาเขาเข้าไปในราวป่าณจุดที่มีต้นตะเคียนโดยสีดาก็ไปกับเขาด้วยมันเป็นเวลาโพลเพลป่าทั้งป่ามืดมิด
มีเพียงแสงจากรถจี๊ปคันใหญ่ของผินที่สาดส่องสว่างไปทั่วสีดาร้องไห้และก็บอกว่าพี่ไม่ต้องกังวลอะไรหากเราต้องจากกันคราวนี้คงอีกนานอีก20 ปีกว่าเราจะได้พบกันอีกน้องจะรอพี่อยู่ที่ต้นตะเคียนต้นเดิมมันเป็นต้นเดิมนี่แหละและมันจะยังคงไม่ล้มลงมันจะรอพี่อยู่ตรงนี้รออยู่เสมอและตลอดไปนะพี่พวกเราต้องขอบคุณเชิดที่เว้นป่าตรงนี้ไว้ให้กับเราเธอพูดและผินก็พูดเบาๆเสียงแหบเครือว่าตอนนี้ป่าแห่งนี้มันเป็นป่าสงวนแล้วมันผ่านมา30 ปีแล้วนะที่รักที่เราเจอกันเชิดตอนนี้ก็อายุพอๆกับพี่และก็คงจะตายลงในไม่ช้าเหมือนกันป่าไม้เก่าที่เราเคยอยู่ก็ไม่มีแล้วกลายเป็นที่ทำการอุทยานพี่ดีใจมากที่ทุกอย่างตรงนี้ยังเหมือนเดิมสีดาน้องรอพี่อยู่ตรงนี้นะอย่าไปไหนหรือถ้าจะไปก็ขอให้ได้พบได้เจอกันอีกทุกภพทุกชาตินะน้องนะโอ้โหสีดายอดรักของพี่ทั้งคู่ร่ำไห้สีดากอดผินไว้อย่างสุดระทมเธอร้องไห้โฮจนฝูงค้างข่าวที่อยู่แถบนั้นแตกตื่นกระจายตัวเป็นวงกว้าง3 วันต่อมาผินก็ได้ถึงแก่อนิจจกรรมเขาได้ทำพินัยกรรมแบ่งทรัพย์สมบัติไว้ให้กับวัดบ้างให้กับหลานๆบ้างและให้กับลูกๆของเชิดบ้างเป็นมูลค่าไม่ใช่น้อยๆส่วนสีดาได้หายหน้าหายตาไปหลังจากเสร็จงานศพของผินไม่มีใครรู้ว่าเธอได้ไปอยู่ที่ไหนบางคนว่าเธอไปบวชชีบางคนก็ว่ามีผัวใหม่แต่บางคนก็ว่าเคยเห็นอยู่บ่อยๆในอุทยานบางทีเราอาจจะทำงานให้กับอุทยานแต่คนที่รู้ดีที่สุดก็คือเชิดและลูกๆเชิดที่ยังไม่ตายและชราพอๆกับผินเขาเข้ามาที่หมู่ตะเคียนและพูดคุยกับสีดาอยู่เสมอทุกๆวันศุกร์เขาจะมีของฝากมาฝากให้เธอเขาจะมาอยู่อย่างนี้ก็บอกกับตัวเองตราบเท่าที่เขาจะต้องตายในไม่ช้าเชกเช่นเดียวกับผินเพราะว่าเขา3 คนนั้นก็คือเพื่อนกันนั่นเองจบบริบูรณ์